งสว่างย่อมมาถึงเสมอหลังพายุฝนเปรียบเสมือนการบอกว่าแม้เราจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเปรียบเหมือนพายุฝนที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตแต่ในที่สุดพายุเหล่านั้นก็จะผ่านไปเมื่อเวลานั้นมาถึงความสว่างไสวของชีวิตหรือความสุขก็จะกลับคืนมาอีกครั้งเหมือนแสงแดดที่ส่องลงมาหลังจากที่ฟ้าสดใสการเปรียบเทียบนี้สื่อถึงความหวังและกำลังใจว่าไม่มีความลำบากใดอยู่กับเราตลอดไปและเราจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ในที่สุด